พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าความโกรธไม่เคยระงับด้วยความโกรธความโกรธระงับได้ด้วยความไม่โกรธนี่เป็นกฎธรรมดาความโกรธไม่ใช่แค่ความรู้สึกแต่คือไฟที่เผาใจเราก่อนจะไปเผาใครอื่นวันนี้เราจะมาดูว่าไฟนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรและเราจะดับไฟด้วยสติที่ประกอบด้วยเมตตาและปัญญาได้อย่างไรตามแนวทางของพระพุทธเจ้าลองนึกภาพไฟจริงๆดูนะครับไฟไม่เลือกเผาใครจับไฟก่อนคนนั้นเจ็บก่อนความโกรธก็เช่นกันก่อนที่คำพูดจะแรงก่อนที่การกระทำจะพลาดใจเราถูกเผาไปแล้วเวลาที่เราโกรธร่างกายจะร้อนลมหายใจถี่มองอะไรไม่รอบพระพุทธเจ้าจึงสอนว่าความโกรธเป็นอกุศลธรรมไม่ใช่เพราะผิดศีลอย่างเดียวแต่เพราะมันทำให้ใจเรามืดและเมื่อใจมืดปัญญาจะไม่ทำงานไฟโกรธเกิดจากอะไรพระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องเหตุปัจจัยไม่มีอะไรเกิดลอยๆไฟโกรธเกิดจาก3อย่างสำคัญ 1. การกระทบมีคำพูดเหตุการณ์หรือความคิดมากระทบใจ 2. ความเผลอใจขาดสติเผลอเข้าไปยึดว่าเขาทำกับฉันไม่ควรเป็นแบบนี้ 3. ความไม่รู้เท่าทันอารมณ์ใจไหลไปเป็นความโกรธโดยไม่รู้ตัวตรงนี้เองที่พระพุทธเจ้าชี้ทางออกว่าถ้ามีสติรู้ทันอารมณ์ไม่เติบโตสติคือถังน้ำดับไฟสติไม่ใช่การกดความโกรธไม่ใช่การห้ามไม่ให้โกรธแต่คือการรู้ทันว่าตอนนี้ไฟกำลังลุกเช่นตอนนี้ใจร้อนตอนนี้มีความไม่พอใจตอนนี้อยากตอบโต้แค่รู้ทันตรงๆไม่ด่าไม่โทษตัวเองไฟจะหยุดลุกต่อทันทีเพราะไฟโกรธอาศัยเชื้อคือความคิดซ้ำๆเมื่อสติเกิดเชื้อขาดไฟก็ดับเมตตาคือน้ำเย็นหล่อเลี้ยงใจแต่บางครั้งไฟโกรธแรงมากสติอย่างเดียวอาจยังไม่พอพระพุทธเจ้าจึงสอนเมตตาไม่ใช่การยอมไม่ใช่การเข้าข้างใครผิดแต่คือการมองว่าทุกคนมีทุกข์เป็นของตัวเองลองถามใจเบาๆว่าเขาทำแบบนี้เพราะเขามีทุกข์อะไรถ้าใจเขาสงบเขาจะทำแบบนี้ไหมเมื่อเมตตาเกิดใจจะอ่อนลงไฟจะค่อยๆเย็นเมตตาไม่ได้ช่วยเขาก่อนแต่ช่วยใจเราเองปัญญาคือการเห็นตามจริงขั้นสุดท้ายของการดับไฟคือปัญญาคือการเห็นว่าความโกรธไม่ใช่เราเป็นเพียงอารมณ์ที่เกิดแล้วดับถ้าไม่เติมเชื้อมันอยู่ไม่นานพระพุทธเจ้าสอนให้ดูอารมณ์เหมือนดูไฟในเตารู้ว่าไฟมีหน้าที่เผาแต่เราไม่จำเป็นต้องเอามือไปจับเมื่อเห็นตามจริงใจจะวางเองไม่ต้องบังคับฝึกอย่างไรในชีวิตประจำวันขอสรุปเป็น4ขั้นง่ายๆ 1. ฝึกสติสร้างความรู้สึกตัวในชีวิตประจำวันให้ได้บ่อยๆพอสติเข้มแข็งเราจะรู้ทันความโกรธ 2. รู้ทันตอนโกรธให้รู้ว่าโกรธกำลังเกิด 3. อ่อนโยนเติมเมตตาให้ใจ 4. วางเป็นเห็นเป็นเพียงอารมณ์ชั่วคราวฝึกทีละนิดไม่ต้องเก่งทันทีแม้รู้ทันช้าลงนิดหนึ่งก็ถือว่าดีกว่าเมื่อวานแล้ว